มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยอย่าลืมหัวใจหนึ่งดวงช่วยกันทำงานด้วยนะช่วยกันกดแชร์ด้วย ช่วยกันทำงานวันนี้เขาบอกว่าญาติธรรมเดินทางมาแชร์จนเพื่อนไม่ครบแล้วพระอาจารย์ แชร์จนเพื่อนไม่ครบเพื่อนค่อยๆหมดไปมันเคยได้ยินแต่ครูบาอาจารย์พูดให้ฟังท่านเคยพูดให้ฟังว่าต่อไปคนจะไปวัดเนี่ยได้แอบไปแล้วก็เห็นคนที่มาหาวันก่อนต้องแบบ ออกจากบ้านปุ๊บไปไหนอ๋อไปวัดไปวัดใช่ไหมแล้วก็เอาชุดขาวใส่กระเป๋าไปเปลี่ยนที่ปั๊มน้ำมันก่อนกลับบ้านก็ไปแวะที่ปั๊มก่อนเปลี่ยนใช่ถึงจะกลับบ้านได้เรียกว่าเหตุการณ์ปกติถ้าเกิดว่าใส่ชุดขาวเนี่ยเขาเรียกว่ามันผิดปกติ ไม่ใช่แค่ในบ้านนะแบบทั้งเมืองว่างั้นทั้งเมืองเลยว่างั้น ผิดปกติภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ครับโอเคเนาะครับคุยกันเรื่องอะไรดีเมื่อวานผมได้ถามเรื่องทำไมพระอาจารย์ถึงได้บวชแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าเงื่อนของพระอาจารย์ที่เจอมาตั้งแต่เด็กจนถึงวันที่หมดสงสัยครับอาจารย์ครับมีเรื่องมีเงื่อนอะไรบ้างครับอาจารย์ครับตอนเด็กเนี่ยชอบสังเกตนะชอบสังเกตคอยสังเกตตัวเองตอนเด็กๆนะตอนทำงานก็มีตอนที่กระดูกข้อนิ้วหักเตะบอลแล้วก็ไปทำงานอยู่เดือนหนึ่งนิ้วมันก็ค่อยสั้นลงก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอก็ดึงมันก็ไม่อยู่นะ3โรงพยาบาลคือเครื่องเอ็กซเรย์บางทีมันก็มันไม่ละเอียดพอที่จะเจอนะหมอก็เลยว่าโอ้นี่มันกระดูกหักนะไม่ใช่กล้ามเนื้อฉีกไม่ใช่ข้อพลิกไปทำงานได้ยังไงเนี่ยก็คือมีความทุกข์คือปวดไม่ปวดมากแต่ว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสมันเราก็ทำงานของเราไปยังจับกระทะผัดอาหารได้อยู่เลยทำงานได้แต่ใจเราไม่ได้ไปโฟกัสกับส่วนนั้นหมายความว่าเห็นความทุกข์มันเกิดขึ้นอยู่ที่มืออยู่ที่แต่ว่าเรามีภาระหน้าที่ต้องทำเรามีงานต้องทำแบบเราต้องคือไม่เสียเวลากับเรื่องแค่นี้ว่างั้นคือโฟกัสเรามันไม่ได้สนใจเรื่องกายนะพอเข้าไปทำงานตอนแรกก็มองว่าคนทั้งโลกเนี่ยเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยต่างเอาตัวรอดทุกคนมีแต่คนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นเลยจนมีพี่ชายคนนึงบอกว่าทุกคนมี2ด้านนะถ้าเรามองแต่ด้านไม่ดีเนี่ยเราจะไม่ได้รับประโยชน์เลยให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทุกคนล้วนแล้วแต่มี2ด้านบวกกับลบให้เราเลือกที่เป็นประโยชน์มาสอนตัวเองอะไรที่เป็นโทษก็อย่าทำก็เว้นมันนะทำให้เราค่อยๆเติบโตขึ้นทางความคิดนะแล้วพอมองมาเห็นตัวเองหนักเข้ามาชัดๆเนี่ยมันก็ชัดไปที่ว่ามันพอๆกันนะคือเรากับเขาก็ไม่ได้ต่างกันพอเรามองดูดีแล้วมันไม่ต่างกันหรอกคนเรานะเพียงแต่ว่าการแสดงออกของคนอาจจะมีต่างกันมีทัศนคติที่แตกต่างกันนะอันนั้นเป็นรายละเอียดของพฤติกรรมของมนุษย์นะเมื่อก่อนก็มองว่าทุกคนจะเหมือนกันนะแต่พอเราเติบโตเข้ามาจริงๆแล้วคนไม่เหมือนกันนะวัฒนธรรมประเพณีการเป็นอยู่
การพูดบางครั้งคำพูดเราพูดปกติเรา แต่อาจจะคนอื่นอาจจะมองว่าไม่โอเคสำหรับเขาอย่างแต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะท่านก็เลยสอนให้เราอยู่ในความไม่ประมาทนะเวลาที่เราเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกเนี่ยมันก็มีทางเลือกนะอยู่บนเกาะนี่มันจะมีสายปาร์ตี้บ้างสายยาเสพติดนะมีหลายสายการพนันนะเราก็ต้องแบบเนียนๆไปแบบอยู่ด้วยการไม่ไปขวางเขานะคือแบบตามน้ำนะแต่ไม่ใช่ว่าตามเขาไปหมดนะคือมีหลักของตัวเองอยู่แต่ไม่ได้ตามเขาไปรู้ว่าเขาไปยังไงรู้ทางเขาไปยังไงแต่ไม่ได้ไปกับเขาคือมีทางของตัวเองมีหลักของตัวเองอยู่นะเพราะชีวิตที่ผ่านมามันก็ได้เรียนรู้สิ่งที่ลึกลับซับซ้อนก็คือคนเวลาที่เราทำงานที่ร้านเนี่ยเราเห็นความจริงชัดที่เราไม่สามารถเข้าไปคือเรามีความเห็นดีไม่ใช่ว่าคนอื่นจะเห็นดีเหมือนเรานะเราอาจจะมองว่าแบบอย่างนี้มันดีนะแต่เวลาที่เราบอกให้เขาทำแบบเนี้ยถ้าเขาไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำไม่ได้สนใจที่จะทำด้วยคือความดีเนี่ยมันต้องเห็นด้วยตัวเองสิ่งที่เราเห็นว่าดีก็เลยเข้าใจว่าทำไมท่านถึงสอนเรื่องสติให้เรารู้สึกตัวด้วยตัวเองพ่อกับแม่ก็บอกก็สอนแต่เราก็เรียนรู้ไม่ได้นะพระพุทธเจ้าธรรมะท่านก็สอนมาแต่เราก็ไม่สามารถเรียนรู้ได้จนพอเรามาเจริญสติระดับสติมันเริ่มมีกำลังมีสมาธิรองรับรายละเอียดได้มันถึงจะพอเรียนรู้ได้นั่นเองคือมันอาศัยการอบรมจิตตภาวนาเหมือนกันนะถึงจะเกิดกระบวนการเรียนรู้มันเลยเป็นของยากที่คนจะมาเรียนรู้เรื่องธรรมะเนี่ยละเอียดลึกซึ้งเป็นของคนผู้มีใจละเอียดใจสูงธรรมะเนี่ยผู้มีใจสูงจะน้อมฝึกใจของตนให้มันสูงให้กลายเป็นผู้ประเสริฐทำไมถึงเรียกว่าผู้ประเสริฐคือผู้ประเสริฐคือผู้ที่เป็นอยู่โดยปราศจากโทษคือการเป็นอยู่นั้นจะไม่อยู่ด้วยการเบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจคือตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท10นะไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เรียกว่าขโมยนะไม่ประทุษร้ายผู้อื่นไม่ประหารสัตว์อื่นนะไม่ฆ่าไม่ยินดีในการฆ่านะไม่กระทบกระเทียบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อไม่ดูหมิ่นไม่ยกตนข่มใครไม่โอ้อวดพูดจาด้วยเหตุผลนะที่ตรงต่อความจริงที่เป็นไปเพื่อเกื้อกูลประโยชน์นะไม่เห็นผิดจากทำนองของธรรมคือมีใจที่ปรับความเห็นให้ตรงให้ชอบธรรมคือให้สุจริตนะไม่โลภอยากได้ของเขานะไม่อาฆาตพยาบาทผูกโกรธเมื่อเราฝึกปฏิบัติตนอยู่ในกุศลกรรมบททั้ง10เป็นนิสัยแล้วการเป็นอยู่นั้นก็จะนำความร่มเย็นมาสู่ตัวเองคือไม่หาเรื่องมาให้ตัวเองทุกข์ร้อนนะเพราะความทุกข์ร้อนส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากตัวเองไม่มีเรื่องก็สามารถสร้างเรื่องหลอกตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเองมันจะปั่นตัวเองอยู่นะแล้วคนป่วยเพราะโรคที่มันแบบปั่นตัวเองอยู่ภายในโรคที่มันคอยแบบหลอกตัวเองอยู่เราออกจากมันไม่ได้แล้วมันจำกัดอยู่ในความรู้เฉพาะของเรานะการฝึกสติก็เลยสำคัญในการพัฒนาตนเองมากนะเราเป็นคนช่างสังเกตมันตั้งแต่เด็กๆสังเกตดูตัวเองอยู่ตลอดนะไม่ค่อยวางใจตัวเองเท่าไหร่นะคอยจับผิดตัวเองอยู่พอมาเรียนรู้ธรรมะถึงรู้ว่าโอ้ทางนี้เป็นทางที่แบบสอนให้เรารู้สึกตัวนะเมื่อก่อนอยู่ทางโลกพ่อก็บอกไปเรียนนะไปเรียนแล้วก็ทำงานนะแสวงหางานทำให้มีความมั่นคงของชีวิตนะใช่ไหมมุมมองแต่ตอนที่เราเป็นเด็กเราจะไม่รู้เรื่องหรอกว่าทำไมต้องไปเรียนขนาดนั้นเราไม่รู้จักจุดหมายด้วยซ้ำไปตามเขาอยากให้ไปเฉยๆนะ
ไม่เคยดูไม่เคยรับผิดชอบใคร ไม่เคยดู ไม่เคยมีลูก ไม่เคยทำไม่เคยแบบดูแลใครอ่ะลูกก็เป็นลูกคนเล็กอย่างเงี้ยได้รับแต่ความเอาใจใส่อย่างเดียวพอตัวเองมาต้องดูแลตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าชีวิตมันทุกข์ขนาดนี้ในแต่ละวันที่ผ่านไปชีวิตมันทุกข์ทำไมคนต้องยื้อแย่งแข่งขันกันขนาดนี้เราเคยอยู่ในบ้านพ่อกับแม่เคยเอาใจใส่เคยดูแลเราพอเราออกมาสู่สังคมโอ้โหมันต่อสู้แข่งขันกันขนาดนี้เลยเหรอแบบเด็กที่แบบใจแบบไม่เคยคิดจะไปต่อสู้แข่งขันอะพอไปเผชิญโลกแห่งความจริงอะเราแบบมันต้องแข่งขันอะต้องเอาตัวรอดอะทีนี้ถ้าเราไม่รู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนะไม่รู้จักว่าขอบเขตแห่งเหตุแห่งทุกข์คืออะไรเนี่ยเมื่อเราไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์คืออะไรเนี่ยพอเราไม่รู้มันก็เลยถลำไปเรื่อยๆนะถลำไปด้วยความโลภเมื่อความโลภมันเกิดขึ้นในใจก็สามารถออกกลอุบายแสวงมาหามาให้ได้เพื่อให้มีเพื่อให้เป็นขโมยนะปล้นคือไม่รู้เหตุแห่งทุกข์นะเชื่อไหมว่าคนไม่รู้เหตุแห่งทุกข์เนี่ยพอไปขโมยของเขาจับได้เนี่ยเขาตัดมือตัดเท้าเนี่ยเลือดเนี่ยนองแบบไหลเป็นลำธารเนี่ยแบบในคนหนึ่งที่แบบไม่รู้จักศีลธรรมอ่ะการประพฤติการแสวงหามาการผิดทำนองคลองธรรมนะการขโมยนะการคบชู้อะไรพวกเนี้ยแบบโทษมันแบบร้ายแรงมากมันเป็นเหตุแห่งทุกข์นะก็จะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะพอมาศึกษาธรรมะถึงรู้ว่าอ๋อท่านเตือนสติเรามาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ความกตัญญูกตเวทีที่ท่านแบบปูพื้นฐานให้กับชาวพุทธเรามีความกตัญญูคือรู้จักสิ่งที่เกื้อกูลชีวิตเราก็จะเห็นคุณค่าของบิดามารดาแล้วก็จะมีความรับผิดชอบเราจะสามารถอดทนได้ในการต่อสู้นั้นเวลาที่เราเข้าไปต่อสู้ในสังคมใช่ไหมพอเราเจออุปสรรคปุ๊บเราก็นึกถึงพ่อกับแม่ที่อยู่ที่บ้านอดทนเอาพอเราอดทนปุ๊บก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปเรื่อยๆทีนี้พอเรากลับมาบ้านว่าใจมันมีที่ยึดเหนี่ยวคือบิดามารดาคือมีคุณของพ่อกับแม่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยก็ทำให้เราแบบผ่านพ้นอุปสรรคมาได้หลายๆครั้งนะผ่านพ้นมาได้ด้วยคุณของบิดามารดาคุณของบิดามารดานี่ก็แบบประมาทไม่ได้เหยียบย่ำไม่ได้นะเราจะเกื้อกูลรายละเอียดในการเรียนรู้นะเมื่อเรารู้จักคุณของบิดามารดาใจเราเนี่ยจะมีความอดทนมีความรับผิดชอบเมื่อใจเรามีความอดทนมีความรับผิดชอบแล้วสูงไปกว่านั้นน่ะเราจะมีน้ำใจคือมีความเห็นอกเห็นใจบิดามารดาว่าท่านเนี่ยผ่านเรื่องราวท่านมีปัญหาท่านมีความทุกข์มายาวนานมากแล้วท่านต่อสู้มายาวนานมากแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งเบาความทุกข์นั้นคือแบ่งเบาภาระที่ท่านเผชิญมานั่นเองนะการแบ่งเบาง่ายๆเนี่ยไม่ใช่อะไรไม่ทำให้พ่อกับแม่ต้องเสียใจทำอะไรก็นึกถึงพ่อกับแม่บ้างอย่างนี้นะแบบจะทำอะไรก็ให้นึกถึงพ่อกับแม่หน่อยนะเนี่ยมันก็จะมีความยับยั้งชั่งใจนะถ้าเรียกว่ามีความเห็นอกเห็นใจไม่ทำให้พ่อกับแม่ต้องเดือดร้อนลำบากใจนะทีนี้คนที่มีความกตัญญูเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีความวางใจลงได้เรียกว่าจะมีศรัทธานะคนจะมีศรัทธาเหมือนคนจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยถ้าเขาไม่รู้จักคุณของบิดามารดาเนี่ยเราก็ไม่กล้าช่วยเขาเท่าไหร่เพราะขนาดบิดามารดาเขายังไม่รู้จักเลยเขาจะมารู้จักอะไรกับเราเขาต้องแบบมันต้องมาตั้งแต่แบบเรื่องที่เกื้อกูลชีวิตเขามันเป็นรายละเอียดของการดำเนินชีวิตคนคุณของบิดามารดาคุณของอาหารคุณของที่อยู่อาศัยพอเรารู้จักสิ่งนี้ปุ๊บเราก็จะใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดนะพอเราใช้อย่างจะเกิดประโยชน์สูงสุดท่านเรียกว่ามีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตนั่นเองเห็นไหมความกตัญญูกตเวทีมาแล้วอดทน
เสียสละแล้วก็ปัญญาก็จะเกิดขึ้นปัญญาจะเกิดขึ้นจากจาคะคือใจที่มองเห็นใจคนอื่นจะมองเห็นปัญหาที่กว้างออกไปอย่างเมื่อก่อนตอนที่เราทุกข์แต่ปัญหาของตัวเองจนอยากตายจนอยากตายเห็นแต่ปัญหาตัวเองแต่พอได้คุยโทรศัพท์กับแม่แล้วโอ้แม่เนี่ยผ่านโลกมาเราไม่เคยรู้เลยว่าแม่เป็นห่วงเราโอ้แม่เป็นห่วงเรามาตลอดเลยแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าแม่เป็นห่วงเราเราต้องทำอะไรเพื่อดูแลจิตใจแม่บ้างนะเนี่ยมันก็เลยได้บวชไงพอได้บวชก็มาเรียนรู้ว่าคนที่มีความคิดที่เสียสละเนี่ยจะมีปัญญาที่มันกว้างออกแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะแคบครับแคบมันจะเห็นแต่ปัญหาตัวเองแล้วก็จะมืดแล้วก็เป็นภัยต่อตัวเองแล้วก็เป็นภัยต่อตัวเองด้วยนะแล้วก็เป็นภัยต่อคนที่มาเกี่ยวข้องด้วยคือเขาจะสามารถเบียดเบียนได้โดยที่เขาไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไรเพราะความเห็นแก่ตัวที่บอกว่าเมื่อความโลภเข้าครอบงำแล้วความโลภเพลิงแห่งความโลภที่แผดเผาจิตใจของสรรพสัตว์คนที่มีความโลภครอบงำนะถึงเบียดเบียนคนอื่นได้นะแม้กระทั่งคนตายนะก็สามารถเบียดเบียนได้นะก่อกลอุบายในการเบียดเบียนได้เพราะความเห็นผิดนะประโยชน์สูงสุดในการเป็นอยู่ไม่เห็นก็เลยทำให้เราเสียเวลากับการอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเมื่อใจที่มีความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธก็เลยเสียเวลาไปทำประโยชน์ใจโดยนั้นก็จะมืดไปเลยนะเหมือนเรื่องของเจ้าชายเทวทัตกับเจ้าชายสิทธัตถะที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพได้ชัดว่าเจ้าชายเทวทัตเนี่ยท่านก็เป็นถึงลูกของพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าชายเหมือนกันท่านแทนที่จะเอาเวลาไปทำประโยชน์ไปเที่ยวตรงไหนก็ได้หรือจะไปทำโรงทานแต่ด้วยใจที่อาฆาตพยาบาทผูกโกรธทำให้ท่านไม่รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ยิ่งกว่านั้นก็เลยเสียเวลากับการตามจองล้างจองผ่านสังเกตดูก็ได้เวลาที่คนโกรธเนี่ยจะมืดไปเลยนึกอย่างเดียวคือจะต้องทำลายนะเหมือนตอนเด็กๆเราสักวันหนึ่งเราจะต้องเอาคืนให้ได้สักวันนึงมันหมายไว้จนเราลืมไปว่าชีวิตมันมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเราควรจะไปทำเราเคยโดนครอบงำเพราะความโกรธครั้งหนึ่งนะอยู่ที่เกาะเกือบฆ่าคนนะถือมีดแล่ปลาใบตัวใหญ่จะไปฆ่าเขาพูดอยู่คำเดียววนไปวนมาทำให้เราแบบมันเล้าอารมณ์มากแบบโหฆ่าคนแน่ๆเลยวันนี้ถือมีดแล้วก็เข้าไปจะไปฆ่าเขานะแต่ในขณะนั้นน่ะแค่เราก้าวขาเนี่ยมันมีจิตสำนึกขึ้นมาเห็นภาพรวมว่าแบบมันไม่คุ้มกันอย่างเงี้ยถ้าไม่มีกุศลตัวเนี้ยมันจะฆ่าคนได้คือมันจะมืดไปเลยมืดแล้วก็ฆ่าคนได้สังหารคนได้เลยแต่พอดีตัวนี้มันโผล่ขึ้นมามันไม่คุ้มเลยคือมันเห็นแบบชีวิตเราไม่ควรอยู่ด้วยการหนีหรือแบบเนี้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กมากถ้าเราแบบจัดการจุดนี้ได้นะมันก็เบี่ยงอารมณ์ตัวเองออกความโกรธนั้นก็แบบขี้คายไปความโกรธนี่มันสะสมมาตั้งแต่เด็กๆนะถ้าเราไม่ฉลาดในการขี้คายอารมณ์เนี่ยมันก็จะแบบเป็นนิสัยเป็นคนเจ้าโทสะเจ้าโมเจ้าโทสะจะสามารถทำลายเขาได้พังหมดนะทำลายได้หมดความโกรธสังเกตดูก็ได้ยุคของพวกเราแบบคนฆ่ากันง่ายเพราะความโกรธเขาสั่งสมมานานไม่มีเรื่องอะไรที่มันถูกใจเลยต้องแข่งแย่งต่อสู้แข่งขันเล็กๆน้อยๆก็แดดร้อนก็เอาแล้วอย่างเงี้ยนะฝนตกก็เอาแล้วตื่นสายก็เอาแล้วอย่างเงี้ยมันค่อยๆสะสมอยู่ในใจทีนี้พอเวลาที่มันมีคนมากระทบนิดเดียวไปเจอรอยร้าวพอดีคนแบบฆ่ากันได้เลยนะคนที่รักกันก็ฆ่ากันได้ถ้ามันครอบงำแล้วนะเพิ่มความโกรธฆ่ากันเลยที่เห็นตามข่าวแล้วคนที่ไม่ได้สนใจในการฝึกตัวเองมันก็เลยอันตรายฝึกตัวเองฝึกให้เรามีสติอยู่ให้เรารู้ทันอารมณ์ตัวเองให้เรารู้ทันอารมณ์ความโลภอย่าให้มันพอกพูนในใจต้องขี้คายออกต้องกลับมายินดีในความพอใจในสิ่งที่เรามีถ้าเรียกว่าสันโดษ
มันจะไม่ทุกข์นะเมื่อความโลภครอบงำเนี่ยโอ้มันดิ้นรนมันบีบคั้นให้เราทำอะไรทำยังไงก็ได้ให้ได้มาสุดท้ายแบบเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลยเหตุแห่งทุกข์ความโลภเบียดเบียนเข้ามาก็เป็นทุกข์ทำให้ตัวเองเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์ไปแย่งเข้ามาก็เป็นทุกข์ขโมยของเข้ามาก็เป็นทุกข์นะถ้าแบบเรามีต้องเรียนรู้ให้มันแบบมีความสันโดษคือพอใจกับสิ่งที่เรามีนะความโลภของเราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยขอแค่แบบอยู่แบบโดยที่ไม่เบียดเบียนกันได้ไหมชีวิตเราในวัยเด็กนะทำไมคนเราต้องแบบยื้อแย่งแข่งขันกันขนาดนั้นด้วยอยากจะอยู่แบบไม่ต้องแข่งขันกันได้ไหมไม่ต้องขนาดนั้นได้ไหมมาบวชแล้วถึงเจอทางก็มีทางนี้ด้วยทางที่แบบเราไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครนะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เย็นโอ้มันมีชีวิตแบบนี้ด้วยเนาะไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องไปเจอการกระทบกระเทียบการดูหมิ่นไม่ต้องไปคอยอวดกันว่าลูกฉันเรียนตรงนี้ลูกเธอเรียนตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาคอยอวดกันแบบอยู่แบบสันโดษอ่ะมีแค่ผ้า3 ผืนกับบาท1 ใบนะไปอยู่ใต้ต้นไม้นั่งอยู่คนเดียวมันเพิ่งมาเจอทางของตัวเองตอนที่ได้บวชศึกษานั่นเองนะคือมันเป็นนิสัยวาสนามาเป็นอย่างนั้นนิสัยมันเป็นมาอย่างนั้นพอมาบวชถึงรู้จากทางจากคนที่ไม่เคยศึกษาธรรมะเลยนะไปวัดก็ไปหาแค่ที่จอดรถสะดุ้งชิ้นเฉยๆไปวัดเราตอนที่เราไปบวชเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านนั่งอยู่บนนี้แหละเราก็นั่งแบบเนี้ยแบบมากราบฝากตัวจะบวชอย่างเงี้ยในใจเราก็ว่าเราดีกว่าท่านไปซ้ำ ไม่รู้จักครูบาอาจารย์นะในใจเราก็ว่าเราดีกว่าเพราะเราเข้าใจว่าการบวชเนี่ยเป็นความจนต่อของชีวิตเพิ่งออกจากคุกมามีปัญหาชีวิตแต่ส่งลูกไปบวชอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าแบบการเป็นอยู่แบบประเสริฐมันเป็นยังไงเราไม่เคยรู้ไงเรามองว่าแบบเราเอาตัวเองเป็นมาตรฐานอะมาตรฐานตัวเองเอาตัวเองเป็นมาตรฐานวัดโลกนะครูบาอาจารย์ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจว่าคนอื่นจะสกปรกเหมือนใจตัวเอง อย่าเพิ่งเข้าใจว่าคนอื่นจะสกปรกเหมือนตัวเองสิ นะมันก็เห็นใจตัวเองโอ้เรานี่แบบเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานแล้วก็คอยวัดถ้าเราดีกว่าเราก็ดีถ้าเขาสั้นกว่าเราก็เหยียบย่ำเขาใจเราแท้จริงแล้วคนเรามันมาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันมนุษย์มีทัศนคติที่ดีก็มีมนุษย์ที่มีกำลังสติปัญญาก็มีมนุษย์แบบเห็นแก่ตัวเอาตัวรอดก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะคือความจริงของโลกมันเป็นอย่างนั้นนะพระอาจารย์ครับเคยฟังที่พระอาจารย์เล่าว่าตอนอยู่เกาะเนี่ยเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับอ๋อใช่ใช่เคยโดนระเบิดครั้งหนึ่งครับไม่ใช่เขาไปวางระเบิดนะแก๊สระเบิดในครัวมันมีคนที่เข้าไปช่วยงานแล้วเขาไปเปิดแก๊สทิ้งไว้แล้วทีนี้เราคุ้นชินกับการทำงานคนเดียวมันจะคล่องตัวมากนะขยับมานี่2 ขาปุ๊บถึงตรงนี้จับตรงนี้นี่ตรงนู้นขยับมันจะเป็นสเต็ปของมันเขาก็ไปช่วยเขาไปเปิดแก๊สทิ้งไว้แล้วก็บอกโอ้ผมเปิดไม่ได้เปิดยังไงเนี่ยว่างั้นเขาก็ด้วยความซื่อเขาไม่ปิดแก๊สเขาเปิดทิ้งไว้แล้วเราก็ไปด้วยความเป็นอัตโนมัติไปถึงก็เปิดเลยระเบิดใส่หน้าเราก็ตอนนั้นมันมีความรู้เนาะในการเรื่องการปฐมพยาบาลตัวเองนะก็ใช้ความเย็นแก้ความร้อนตอนนั้นมันร้อนโดนความร้อนไงโดนระเบิดก็ใช้กระมังสแตนเลสที่แบบเอาไว้น็อกผักก็คือต้มผักแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นไว้ผักจะมีสีสดแล้วก็เอาน้ำแข็งมาเปิดน้ำใส่แล้วก็แช่แล้วก็ประคบเอาความเย็นมาประคบให้ไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันอยู่ให้ขี้คายเอาความเย็นมาขี้คายยาสีฟันเมนทอนแล้วก็เอามาแบบมาโปะไว้ช่วยได้เราเลยไม่มีแผลเป็นโดนแบบเต็มหน้าเลยนะ
ไม่มีแผลปฐมพยาบาลตัวเองได้เร็วตอนนั้นมันได้ธรรมะนะมีธรรมะเกิดขึ้นตอนนั้นเราเป็นหัวหน้าครัวนะเราก็สำคัญกับตัวเองแล้วเพราะว่าเราเป็นคนออกแบบครัวนี้เองนะครัวนี้ตอนแรกอะเป็นครัวแบบครัวบ้านๆทีนี้เราก็ว่าจะกลับและไม่เอาละงานนี้มันเสียเบมันแบบมันไม่สมความรู้อย่างนี้นะพี่โทนี่นะก็เลยบอกว่าถ้าเองเก่งจริงเองต้องทำได้สิเอาความรู้ที่มีนั่นแหละมาทำมันก็ได้แบบแง่นะทีนี้ก็มาออกแบบครัวเองทีนี้ออกแบบครัวเอาที่เราถนัดที่สุดคล่องตัวที่สุดนะผัดซุปทอดแบบเรียงเอาเองแบบดูแลตัวเองอะแล้วตู้แบบหันหลังมาก็เป็นโต๊ะเตรียมของอันนี้ขึ้นอาหารอะไรเงี้ยออกแบบเองภายในนะเพื่อที่จะทำงานได้คล่องวางระบบเองออกแบบเองสั่งของเองทำเองหมดมันก็เกิดความสำคัญตัวว่าที่นี่ขาดเราไปไม่ได้หรอกตอนนั้นนะขาดเราไปไม่ได้แต่เหตุการณ์ที่เราโดนแก๊สระเบิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นต้นไม้ใหญ่ที่มีใบเขียวเต็มต้นเลยแล้วใบไม้ก็ค่อยๆร่วงหล่นทีละใบทีละใบทีละใบจนหมดต้นกลายเป็นต้นไม้แห้งๆอยู่สักพักหนึ่งมันมียอดใหม่แตกออกปุ๊บโอ้ว่างั้นต่อให้เราตายไปในวันนี้ว่างั้นพวกนี้เขาก็หาคนมาทำงานเหมือนเดิมว่างั้นไอ้ความสัมพันธ์ตัวนี้มันหายไปเลยแบบก็คือถ้าเราตายก็คือตายเฉยๆนี่แหละเขาก็ต้องไปหาคนมาทำงานต่อโอ้ความสำคัญตัวมันความถือตัวความสำคัญตัวตอนนั้นนะพวกนี้เดี๋ยวเขาก็หาคนมันก็จะมีคนใหม่คือเราเป็นเหมือนกับใบไม้ใบทุกคนค่อยๆร่วงหล่นไปแล้วก็จะมีใบใหม่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้มันก็แบบขี้คายใจก็เบานั่นก็เป็นเงินหนึ่งเหมือนกันในตอนที่แบบมีอัตราในการแบบทำงานก็มันเก่งเนาะทำยังไงได้พอมันเก่งแล้วมันก็เริ่มสำคัญตัวเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันจะมาคู่กันความสามารถกับอัตราเนี่ยมันจะมาคู่กันถ้ามันเซ่อมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ถ้ามันเซ่อซ่ามันไม่เป็นถึงขั้นนั้นอันนี้มันเก่งแล้วแบบก็พอความเก่งมันครอบงำปุ๊บให้เราสำคัญตัวสังเกตดูดีๆเวลาที่เราเก่งให้เราสำคัญตัวว่านั่นแหละอัตราเรากำลังแบบเฮ้ยไม่มีคนชมมันก็ชมตัวเองนะตอนเนี้ย ไม่มีคนชมก็จะชมตัวเองนะตัวเนี้ยเวลามันเก่งมันก็จะสำคัญแล้วก็จะคอยเทียบเราดีกว่าเขาเวลาที่เราไปเจอคนที่แบบเขาดีกว่าเราก็แบบไม่จริงหรอกเราดีกว่าเนี่ยเดินอยู่ข้างในถ้าเราไปเจอคนที่เขาแบบด้อยกว่าเราก็จะเหยียบย่ำเขานะเราก็จะประมาทเขาเรียกอัตตาทิฏฐิมานะเห็นความสำคัญตัวแต่ถ้าจริงแล้วมันเทียบกันไม่ได้คนเรามันมีดีไม่เหมือนกันคนเรามีดีไม่เหมือนกันนะแต่ละคนคือมีความสามารถที่แตกต่างกันกราบนมัสการพระอาจารย์ตะวันครับสำหรับนักปฏิบัติที่ทำความรู้สึกตัวสม่ำเสมอที่ยังไม่บรรลุธรรมก่อนสิ้นใจหากเราพลาดพลั้งปล่อยจิตปล่อยใจให้เราเข้าไปพัวพันกับเรื่องกามราคะทางเพศเราจะไปจุติในภพภูมิใดครับกามมาพบไงเพราะกามมันยังเหนี่ยวรั้งเราได้อยู่นะถ้าว่าใจเรายังผูกพันยินดีอยู่ในกามมันก็จะแบบดึงไปในกามภพเนี่ยก็มีสวรรค์6 ชั้นนะมนุษย์สัตว์ดากมนุษย์ลงไปก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายแล้วก็นรกพวกนี้จะถูกลังอยู่ด้วยตึงอยู่ด้วยกามภพก็ถูกกว่านั้นก็เป็นรูปภพเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ
มีสภาวะของสมาธิเป็นเครื่องอยู่ มีวิหารธรรมนะยิ่งละเอียดไปกว่านั้นเป็นอรูปภพนะคือเป็นอารมณ์ฌานที่แบบละเอียดสุขุมละมุนนะยิ่งไปกว่านั้นคือวิมุตตินะวิมุตติก็คือวิปัสสนาญาณนะเมื่อความรู้ที่เห็นตรงต่อความจริงสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเนี่ยภพทั้งสามเนี่ยพังหมดเลยอยู่ไม่ได้นะพังหมดนะหนทางที่พระพุทธเจ้าท่านนำไปคือหนทางที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากกามภพรูปภพแล้วก็อรูปภพนะแต่ความสามารถในการเดินทางของคนมันต่างกันนะอย่างพวกเราเห็นข่าวตัววันนี้มีข่าวแบบไม่ค่อยดีเนาะทำไมพระถึงเป็นอย่างนั้นอาจารย์ทำไมพระแบบมีอย่างนี้ด้วยทำให้แบบเราแบบไม่วางใจพระเท่าไหร่เลยเป็นอย่างนั้นคือมันเป็นอย่างนั้นแหละเราดูข่าวเยอะนะแต่ถ้าเราฝึกฝนตัวเองเยอะนะมันจะไม่เป็นอย่างนั้นเราจะเห็นความจริงว่าคนเรามันไม่เหมือนกันมนุษย์ที่มีทัศนคติที่ดีก็มีนะความคิดเห็นแบบต่างกันก็มีการบวชก็เหมือนกันบางคนเนี่ยบวชแก้บนบวชแล้วก็รอวันศึกไม่ได้สนใจศึกษาอะไรบางคนก็บวชเรียนจบก็หางานทำแต่งงานมีครอบครัวอะไรนะบางคนก็เพิ่งออกจากคุกมาไม่สามารถเลี้ยงชีพได้พ่อแม่สอนไม่ฟังแล้วส่งไปบวชถ้าลูกชั้นดีไม่ส่งไปหรอกทีนี้ทุกคนคิดอย่างนี้หมดเลยก็เลยส่งคนบ้าๆบอๆไปบวชกันเต็มบ้านเต็มเมืองพอไอ้พวกนี้เป็นข่าวมาทีนึงก็อ๋อแล้วก็ไปโทษว่าพระไม่ดีก็พระมาจากคนที่เราส่งไปนะแล้วเราไม่ส่งคนดีไปบ้างอย่างเงี้ยหรือว่าเราอยากเห็นพระดีเราก็บวชเองซะเลยสิมันเป็นอย่างนั้นบางท่านก็แสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์ท่านก็ออกแสวงหาครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติธรรมบางท่านก็บวชเพื่อเป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าทางที่พระพุทธเจ้าท่านนำพาไปเนี่ยเป็นหนทางที่เลิศที่ประเสริฐก็ประกาศตนว่าเป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองใครมีอะไรเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นนะเขาชั่วจะให้เราช่วยด้วยหรือไง นึกออกไหมมันของใครของมันอ่ะเหมือนเขากล่าวตู่เรายังไม่ชอบเลยจริงไหมเวลาที่มีคนพูดให้เราที่ไม่ใช่เรื่องจริงเรายังไม่ชอบเลยเหมือนกันคนนะเหมือนกันนั่นแหละเราไปเข้าใจว่าเดี๋ยวเพิ่งเข้าใจว่าเขาจะเป็นเหมือนตัวเองคิดสิจริงไหมล่ะเราไปเท่ากับเราไปกล่าวตู่เขานี่นะใครมีสิ่งไหนเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นนั่นแหละสัจธรรมคนที่มีความทุกข์ก็แสดงแต่การกระทบกระเทียบการสอดเสียดการดูหมิ่นสังเกตดูไหมคนที่เขาแบบชอบกระทบกระเทียบชอบดูหมิ่นอย่างเงี้ยชอบอวดอะไรพวกเนี้ยใจเขาทุกข์เขาไม่มีอะไรทำสิ่งที่เขาทำได้คือกดคนอื่นลงเพื่อให้ตัวเองดูดีพูดให้ตัวเองดูดีเห็นไหมใครก็พูดได้เนาะแต่คนดีๆเขาไม่พูดกัน เนาะไม่พูดกับผมเชื่อเรื่องพระอรหันต์ที่ท่านนิพพานแล้วมาแสดงธรรมครับพระอาจารย์ได้พบครูบาอาจารย์ท่านใดบ้างครับที่เราเคยเจอใช่ไหมครับก็มีหลวงปู่มั่นแม่ชีแก้วหลวงตามหาบัวแล้วก็ที่นั่งสมาธิเจอนะครับหลวงปู่แก้วกับหลวงพ่อมานพนะ หลวงปู่มั่นนี่ท่านมาสอนทำอะไรพระอาจารย์ครับอาจารย์ครับท่านมาถามเรา ท่านเป็นบัณฑิตท่านไม่ได้สอนแบบธรรมดานะท่านสอนด้วยการถามท่านสอนด้วยการถามคือท่านถามแล้วให้เราไปไข้ควรเอาเองอย่างเงี้ยท่านแบบเหมือนกับโยนเงื่อนให้ลองไปพิจารณาดูสิอะไรเงี้ยท่านมาผูกแขนให้ตอนนั้นผูกแขนข้าง
ข้างขวานะนี่รวยกว่าท่านมหาอีกเหรอเราก็โอ้นะคือเริ่มต้นเนี่ยในบรรยากาศเนี่ยจะมีหลวงปู่มั่นนั่งอยู่นะแล้วก็มีเราเนี่ยนั่งอยู่ด้านนี้หันหน้าเข้ามาหาท่านเนี่ยเหมือนกับเนี่ยนั่งเข้ามาหาท่านข้างนี้จะเป็นหลวงตามหาบัวนั่งอยู่ข้างนี้ท่านข้างนี้จะเป็นหลวงปู่ขาวกับหลวงปู่ชอบนั่งอยู่นี่ตรงนี้ท่านผูกแขนในนิมิตนะท่านผูกแขนให้เรานั่งหันหน้ามาที่หลวงตามหาบัวด้วยหวังว่าเมื่อไหร่ท่านจะลืมตาเราจะมาขอพระเราก็แบบรอเล็งอยู่ว่าเมื่อไหร่จะลืมตาไงจะมาขอพระอย่างเงี้ยท่านเคารพหลวงปู่มั่นมากท่านก็รอแบบท่านหลวงปู่มั่นไม่พูดอะไรท่านจะรอแบบรอภาชนะรองรับหลวงปู่มั่นว่าท่านจะพูดอะไรอย่างเงี้ยนะท่านก็เลยผูกแขนให้ครูบาอาจารย์เสร็จแล้วท่านก็เลยหันมาหาเราแล้วท่านก็พูดว่าจะมาเอาพระเหรอว่างั้นท่านพูดคำเนี้ยจากที่ไม่เคยรู้จักท่านนะกลัวเลยแบบความรู้สึกมันกลัวแบบกลัวมากคือท่านพูดท่านเหมือนท่านแบบรู้ว่าเราจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะแบบรู้ใจอะความรู้สึกแบบกลัวมากกลัวแล้วก็แบบโอ้แล้วท่านก็ผูกแขนให้ข้างแล้วก็ผูกอีกข้างหนึ่งผูกข้างท่านพูดว่านี่รวยกว่าท่านมหาอีกแล้วเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยแบบในใจนะแบบกลัวแล้วท่านพูดอย่างนี้แบบยิ่งกลัวไปใหญ่กลัวแล้วท่านก็ผูกอีกแขนหนึ่งแล้วท่านก็พูดว่าระหว่างพระหัวโล้นกับพระหัวแหลมเนี่ยต่างกันยังไงท่านว่างี้ระหว่างพระหัวโล้นกับพระหัวแหลมเนี่ยต่างกันยังไงแค่นั้นแหละหน้าที่หลวงตามหาบัวอยู่เนี่ยจะมีพระหลายองค์เรียงกันเต็มไปหมดเลยเราก็รอเมื่อไหร่ท่านจะลืมตาระหว่างพระหัวโล้นกับพระหัวแหลมเนี่ยมันต่างกันยังไงท่านถามเราเป็นเงื่อนของเราอย่างนี้นะท่านแบบให้เงื่อนมาตอนแรกเราไม่รู้ตัวไงแล้วเงินที่ท่านให้มาพระอาจารย์พอทราบยังครับว่าคืออะไรครับก็ทราบอยู่เมื่อก่อนไม่ทราบเมื่อก่อนยังงงๆอยู่ทำไมนิมิตมันเป็นอย่างนี้นะทำไมนิมิตเป็นอย่างนี้คือมันจะขี้คล้ายด้วยตัวเองนะก็มันเป็นเงื่อนของเรา เนาะมีเรื่องให้พระอาจารย์กระทุ้งด้วยค่ะคาใจมานานแล้ว เดินจงกรมอยู่อากาศร้อนมาก เดินถึงบ่าย4 โมงเย็นง่วงเลยเข้าไปนอนในเต็นท์รู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง6 โมงเย็นครับแล้วก็อยู่ในเต็นท์นะอากาศเย็นสบายแต่พอนี้นึกได้ว่าจะต้องออกมาเดินจงกรมออกมาแล้วอากาศร้อนอันนี้มันคืออะไรครับอาจารย์ครับเรียนรู้เอา เรียนรู้เอาแหละนะดีแล้วสังเกตแล้วก็เรียนรู้เอานะทำไปถ้าแบบร่างกายเรามันก็เวลาที่มันมีกำลังเนี่ยมันจะเริ่มต้นเนี่ยมันจะเกิดจากฉันทะมันจะเริ่มมีความยินดีพอใจในการปฏิบัติก่อนพอเราเห็นประโยชน์ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องฝืนหน่อยนะพอฝืนไปปุ๊บพอใจเริ่มมีฉันทะเนี่ยมันจะไม่อยากให้เราหยุดทีนี้นะมันจะมีแบบใจแบบอยู่ที่ทางเดินจงกรมอยู่ตลอดใจเนี่ยจะไม่หนีจากการภาวนาเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความพอใจในการปฏิบัติเนี่ยมันไม่คือพอบอกภาวนาเหรอมันไม่เอาแล้วฉันทะเนี่ยสำคัญมากในการปฏิบัติเราต้องเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าเหมือนเราไปโรงเรียนน่ะแล้วเรารู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรเนอะไหมเรามีเป้าหมายคืออะไรเราต้องการแบบเรียนจบอะเหมือนกันเลยการปฏิบัติ
แต่มีไว้ไม่ได้ยึดถือเอาในเป้าหมายนะเป้าหมายเนี่ยมีไว้ให้เดิน ไม่ได้ให้ไปยึดถือเอานะบางทีมันเข้าไปยึดถือโดยที่เราไม่รู้สึกตัวนะมีเป้าหมายว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นมีเป้าหมายไว้ให้เราเดินไปให้เราทำปฏิบัติไปฝึกไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะหลักคือตรงนี้คือแบบจับเอาความสม่ำเสมอไว้ให้ดีนะเวลาที่มันมีกำลังเนี่ยให้นอนมันก็ไม่นอนเราเป็นมาแล้วนอนก็นอนไม่หลับนะนอนก็ดูทำไงล่ะทีนี้ก็เดินจงกรมนั่งภาวนาแหละทีนี้เพราะว่ามันนอนไม่หลับไม่รู้ทำไงตื่นเอานอนแป๊บเดียวตื่นแล้วตื่นขึ้นมาแล้วทำไงนั่งภาวนาอีกแล้วมันจะเป็นเองเลยของมันนะให้มันมีฉันทะให้มันรู้ว่าเราปฏิบัติไปเพื่ออะไรเป้าหมายเหมือนเราไปโรงเรียนเราต้องการเรียนจบมาแล้วหวังจะมีความรู้เอาไว้ไปเลี้ยงชีพตัวเองอย่างเงี้ยมีวุฒิการศึกษามีความรู้อย่างเงี้ยเหมือนกันปฏิบัติธรรมเราก็เป็นการแบบแสวงหาทางออกจากวัฏฏะนี้อะไรที่เป็นอุปสรรคเราต้องเรียนรู้ในการทลายมันไปเรื่อยๆนะความขี้เกียจที่ค้านความง่วงขึ้นมาก็เรียนรู้ในการเกาะที่ลมฝึกเจริญสติไปให้เกิดความยินดีพอใจในการฝึกปฏิบัติอบรมตัวเอง1 วันผ่านไปก็เป็น2 วัน2 วันก็เป็น3 วัน3 วันก็เป็น4 วันทำไปทุกๆอย่างสม่ำเสมอทำไปตลอดแล้วมันจะไม่มีเวลามันจะเป็นเองเลยทีนี้จะเป็นอยู่ทุกๆวันเลยมันเหมือนเยอะนะมันเหมือนเยอะเพราะเราไม่เคยทำแต่พอเราทำไปทำมามันกลับเป็นเรื่องปกติไอ้ที่เรานับ10 ปีไม่นับก็เป็น1 วันเหมือนกัน1 วันเหมือนกันก็คือทำวันนี้เหมือนกันนะอย่าไปว่าเราแก่แล้วอย่าไปว่าเราแบบยังมีเวลาอีกเยอะอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างนั้นประมาทต้องเอาขณะที่เรารู้ได้ทำไปเลยฝึกไปเลยขอย้อนไปถึงเงื่อนที่พี่เจอหลวงตามหาบัวหน่อยครับพระอาจารย์ครับท่านมาให้เงื่อนอะไรพระอาจารย์ครับเงื่อนหลวงตามหาบัวท่านให้หลายเงื่อนตั้งแต่ภาวนาไม่เป็นเลยท่านบอกเงื่อนแรกก็เธอยังหยาบอยู่มากหยาบอยู่คือปฏิบัติแล้วไม่ไปหน้าไม่มาหลังแค่ปฏิบัติหลับตาลงก็แค่ทนลืมตานี่นานมากแล้วนะวัน5 นาทีได้แค่ทนก็ฝึกทีนี้ก็ได้แค่ทนอยู่อย่างนั้นทนอยู่เฉยๆนี่แหละนะนั่งเอาเวลาแต่มันก็ได้ผลต่อการฝึกเหมือนกันมันก็เป็นการเพาะบ่มอินทรีย์เหมือนกันตัวนี้นะการฝืนทนตัวเนี้ยก็เป็นเงื่อนหนึ่งในการฝึกเหมือนกันมันจะฝึกความตั้งมั่นความยับยั้งชั่งใจมีหลักของการยึดถืออยู่ถ้าไม่มีตัวเนี้ยมันก็เรียนรู้ยากเพราะความรู้ที่จะเป็นวิปัสสนาญาณเนี่ยมันต้องเห็นต้นสายปลายเหตุแบบโคตรกระบวนการถึงจะเรียกว่าวิปัสสนาญาณสมบูรณ์มันจะเห็นเห็นเกิดดับแบบครบองค์ประกอบมันถ้าไม่มีกำลังสมาธิที่สมบูรณ์เนี่ยมันเห็นไม่ได้นะเลยต้องมีความตั้งมั่นนะมีกำลังของความตั้งมั่นมีใจที่ตั้งมั่นแล้วก็รองรับความจริงได้นะความจริงคืออะไรความจริงคือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นอยู่แล้วบนโลกใบนี้นะดีก็จริงชั่วก็จริงสว่างก็จริงมืดก็จริงเนี่ยความจริงเป็นอย่างเงี้ยวิปัสสนาญาณคือใจเราจะไม่ค้านคือเห็นตรงตามความจริงคือไม่ค้านความจริงนั้นอะไรที่เกิดขึ้นรับได้หมดเลยเพราะมันจริงอยู่แล้วนะวิปัสสนาญาณคือใจที่เห็นตรงต่อความจริงนะเงื่อนที่2เหรอครับอาจารย์ครับเงื่อนที่2ก็อย่าส่งจิตออกนอกพอรู้จักกำลังสมาธิมันก็อยากรู้นั่นอยากเห็นนี่เห็นนั่นเห็นนี่ก็เที่ยวรู้นั่นเที่ยวรู้นี่แล้วทีนี้นะหลายเงื่อนอยู่อย่าส่งจิตออกนอกแล้วก็ไม่ชี้แก้วมาโลกนี้เป็นโลกหาได้จะหาสวรรค์จะหามรรคผลนิพพานก็หาได้นี่เงื่อนนี้
ตุแห่งทุกข์มันเกิดขึ้นที่ใจผมเข้าใจถูกไหมครับ ต้องทำยังไงต่อครับพระอาจารย์เหตุแห่งทุกข์ก็เรียนรู้ในการยอมรับไงที่เราทุกข์เนี่ยเพราะเราไม่รู้มันเลยทำให้เราสำคัญผิดยกตัวอย่างง่ายๆคนเราทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะพยายามที่จะเข้าไปควบคุมในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราจะเข้าไปพยายามควบคุมให้คนแบบชื่นชมเราอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยสมมติถ้าเรามีแฟนนะทำไมแฟนไม่มานี่ทำไมแฟนต้องไปนั่นอะไรเงี้ยเราควบคุมไม่ได้ไปติดอยู่กับปากของคนว่าทำไมเขาไม่พูดอย่างนั้นทำไมเขาพูดอย่างนี้เราไปติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะติดอยู่ในอดีตที่มันล่วงไปแล้วมันผ่านเรื่องราวมาแล้วก็ยังติดอยู่ในใจนะเรื่องที่มันยังมาไม่ถึงกังวลคาดคะเนไปก่อนกลัวไปก่อนนะเราทุกข์เพราะใจที่ไปติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองเมื่อเราทุกข์เมื่อเห็นเหตุแห่งทุกข์ก็เห็นใจที่มันทุกข์อยู่ก็เรียนรู้ในการยอมรับนะเรียนรู้ในการยอมรับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนั่นแหละจะอายุ27ปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าตนเองแก่เสื่อมทั้งที่อายุยังไม่ชราพอมองคนอื่นที่อายุเท่าเรารู้สึกว่าทำไมเขามีความสุขตามวัยจังทำไมเรามีแต่ความทุกข์เห็นแต่ความเสื่อมความเปราะบางของชีวิตจิตดิ่งค่ะอันนี้เป็นบารมีคนที่จะรองรับกับธรรมะจะเป็นอย่างนี้คือจะเห็นแต่แบบความไม่แน่นอนความไม่น่าไว้วางใจเห็นมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขท่านบอกว่าไม่ได้จำกัดด้วยอายุนะแต่เห็นได้ด้วยจิตสำนึกของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับเพศเลยไม่ได้เกี่ยวกับวัยเลยคนที่เห็นความไม่เที่ยงแท้ความไม่แน่นอนความไม่น่าไว้วางใจก็เลยแสวงหาที่พึ่งก็เลยมาเจอการฝึกตนหรือว่ามาเจอการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนี่แหละเป็นเครื่องอยู่พออยู่ได้นะเมื่อก่อนมันอยู่ไม่ได้เมื่อก่อนเรานั่งอยู่คนเดียวไม่ได้นะมันต้องไปหาเพื่อนต้องไปเปิดดูช่อง7ช่อง ITV เมื่อก่อนนี้ดูช่อง9 National Geographic ดูต้องหาเครื่องอยู่ให้อยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้แต่พอการปฏิบัติธรรมบอกลองไปนั่งอยู่คนเดียวดูซิอย่างนั้นไม่นั่งอยู่คนเดียวดูซินั่งก็อยู่ได้นี่ก็ไม่รู้ว่าท่านให้เรามาอยู่ให้มาเรียนรู้ในการอยู่กับตัวเองนะอยู่กับตัวเองให้ได้นะพอมีหลักแล้วก็จะอยู่ได้ทีนี้หลักจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกเลยฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายอะไรจะเกิดขึ้นก็อยู่ได้อยู่ด้วยความสันโดษอยู่แบบตามอัตภาพเรากับสอบถามครับคำว่าจิตหลุดพ้นคือสภาวะจิตที่เป็นแบบไหนครับและเราจะมีวิธีการฝึกจิตอย่างไรเพื่อให้ไปถึงสภาวะจิตหลุดพ้นครับสาธุสาธุครับจิตที่เป็นอิสระจากอดีตจากอนาคตจากความกังวลจากความทุกข์นะจิตที่ไม่คล้องอยู่นะไม่จำกัดด้วยสถานที่บุคคลด้วยนะแล้วมันมีคำถามซ่อนอยู่อีกหนึ่งคำถามครับอาจารย์ครับที่บอกว่าจะมีวิธีอย่างไรทำให้จิตเข้าถึงสภาวะจิตนี้ได้ครับก็เรียนรู้ในการสลัดคืนท่านก็เลยสอนเรื่องทานศีลคือไม่ทำให้กิเลสพอกพูนแล้วก็เจริญจิตตภาวนาให้ใจมีความผ่องใสในการเรียนรู้เพื่อที่จะรองรับกับวิปัสสนาญาณคือรองรับกับความจริงที่ปรากฏอยู่เรียนรู้ในการยอมรับนั่นเองถ้าจะพูดแบบสรุปลงมาเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสิน
การนั่งสมาธิครับพระอาจารย์ครับ เราต้องทำให้จิตเราเบิกบานไหมครับ ต้องทำยิ้มหรือว่าต้องนั่งยังไงครับพระอาจารย์ครับ นั่งลมยิ้ม ใช่ครับบางไปฟังบางท่านก็บอกว่าให้นั่งแล้วยิ้มจิตเบิกบานไงครับพระอาจารย์ครับอันไหนดีครับพระอาจารย์ครับ มันเรียนรู้มันมีหลายขั้น มันมีหลายขั้น การเรียนรู้เนี่ย เวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ย เราฝึกความตั้งมั่น คือฝึกไม่ให้ใจเราเนี่ย ไปยุ่งกับเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แดดมันร้อนเราก็ไปควบคุมมันไม่ได้ เด็กเล่นเราจะไปควบคุมเขาได้ คนนั้นแบบกลับมาอยู่กับตัวเอง ให้ใจเรามีความตั้งมั่นอยู่กับตัวเอง จนมีหลัก พอใจเรามีหลักปุ๊บเราก็จะเห็นว่าบางทีอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมาแค่ชั่วคราว แล้วมันก็ไปได้ ความคิดเกิดขึ้นมาแล้วเป็นชั่วคราว เมื่อสติมีกำลังก็จะเห็นสิ่งนี้ อันนี้คือการเจริญสติให้เราไปเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและผ่านไปภายใน ส่วนเรื่องรายละเอียดของการเรียนรู้นั่นน่ะนะเรียกว่าความเบิกบานใจนะมันก็เกิดขึ้นจากฉันทะนี่แหละนะฉันทะเราทำอย่างสม่ำเสมอจนเกิดปิติคือจิตอิ่มก็คือมันอิ่มตัวเข้ามามันคลายความกังวลในอดีตความกังวลในอนาคตมันลอยทุกอย่างออกไปมันอิสระมันอิ่มตัวแล้วเราจะรู้จักกับความสุขอย่างท่วมท้นจิตจะเบิกบานมันจะเป็นความสุขอยู่ภายในถ้าเรียกว่าปิติสุขนะอันนี้มันเป็นการเดินทางสู่ภายในนะปิติสุขแล้วความรู้ก็จะเป็นหนึ่งเป็นเอกคตาเป็นความรู้ที่สามารถเรียนรู้ในรายละเอียดที่เราไม่เคยเรียนรู้ได้เราจะสามารถเห็นรายละเอียดชัดขึ้นนะเมื่อจิตมีเอกคตารมณ์คือเป็นอารมณ์เดียวไม่วอกแวกเราจะสามารถเรียนรู้ได้ตามต้นสายปลายเหตุครบกระบวนการนะถ้าเกิดว่ากำลังของสมาธิไม่มีความตั้งมั่นเราเรียนไปมันก็หมดกำลังก่อนอ่ะมันเห็นไม่ขาดอ่ะเห็นปุ๊บเราไม่ขาดเหมือนเราเห็นคนเราก็เห็นเฉพาะแค่นี้มันไม่ขาดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิปัสสนาญาณเนี่ยเราจะเห็นวูบเลยตั้งแต่เด็กนี่โตเป็นผู้ใหญ่ไปทำงานเลี้ยงลูกมีครอบครัวแก่เป็นลุงเป็นตาตายลงไปเลยก็วิปัสสนาญาณทั้งอนุโลมทั้งปฏิโลมแค่ขณะเดียวปุ๊บโหมันจริงอย่างนี้เลยเหรอเห็นแค่ขณะเดียวมันจะเทียบกันเองเลยปุ๊บมันจะล่าไปหมดเลยทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีที่มาเป็นของตัวเองและมีที่ไปเป็นของตัวของมันเองนะเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเราจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีที่มาและที่ไปตามต้นสายปลายเหตุของเขาเองเลยไม่ได้เกี่ยวกับความไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะรู้หรือไม่รู้เลยมันก็เลยทิ้งเลยทีนี้นั่นคือวิปัสสนาญาณสมบูรณ์มันก็เลยทิ้งทุกอย่างให้เป็นโลกแล้วใจก็ไม่คล้องอยู่กับโลกแล้วเพราะมันเข้าไปควบคุมมันเข้ามาบัญชาการอะไรไม่ได้เลยเพราะเห็นจริงอย่างนั้นเลยนะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ขอคำแนะนำจากพระอาจารย์เรื่องต้องวางใจอย่างไรเมื่อเจอคนที่เคยทำให้ผิดหวังเสียใจหักหลังเราไว้คะก็เพื่อนละหรือว่าไงอาจจะเป็นคนที่เคยรักกันครับพระอาจารย์ครับแล้วเขาทำให้ผิดหวังผิดหวังเพราะเราไปคาดหวังกับเขาเองครับนะแต่ว่าเราเห็นผิดไปแล้วก็แก้ความเห็นให้ถูกต้องว่าเราไปคาดหวังเขาไม่ได้ปล่อยให้เขาไปตามกรรมเขานั่นแหละ นะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์รู้สึกว่าฝึกไปเรื่อยๆแล้วข้างในใจมันไม่มีอายุเหมือนเด็กลงเบิกบานสดใสค่ะตัวนี้ใช่เป็นกำลังของความตั้งมั่นไหมคะมันเป็นสภาวะหนึ่งเฉยๆนะก็มีส่วนนะมีส่วน
เป็นสภาวะนะมันยิ้มอยู่ข้างในก็มีนะบางทีก็ทำงานไปมันก็ยิ้มของมันไปมันเป็นบ้าหรือเปล่าวะยิ้มข้างยิ้มเองของมันอยู่ข้างในจิตยิ้มมันเบิกบานบางทีมันก็สวดมนต์เองนะบางทีมันก็ร้องเพลงของมันเองเวลาที่มันได้กินอาหารที่มันชอบร้องเพลงของมันเองบางทีมันก็ด่าคนอื่นเอง ด่าเองของมันนะร้องเพลงบ้างสวดมนต์เองสวดมนต์ผิดมันก็สวดมันอยากสวดมนต์แต่มันสวดไม่เป็น ขอเป็นคำถามสุดท้ายครับพระอาจารย์ครับน้อมกราบพระอาจารย์ครับตอนนี้ภาวนาไปจนเห็นความยึดมันยึดแบบโง่ๆยึดเฉยๆมันยึดทุกอย่างที่มันรู้สึกได้มันยึดซื่อๆยึดแบบไม่มีเหตุผลมันยึดเอาเฉยๆอย่างนี้เลยครับแถมภาวนาไปเห็นแล้วจะไม่แก้มันไม่ให้ยึดก็ไม่ได้ครับถึงเห็นแล้วมันก็ยังยึดโชว์เราอยู่แบบนั้นเลยครับต้องปฏิบัติอย่างไรต่อครับกับสาธุครับทำเรื่อยๆประสบการณ์มันจะสอนเราไปเองเหมือนเรื่องกามเนี่ยหลายคนเนี่ยโอ้ยเหนียวแน่นมากจนจะปวดกระบาลกับมันเรื่องกามเนี่ยออกยากมากโอ้ยสักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่งจะพ้นไปได้ดอกบัวที่อยู่กับคนน้ำขนขวายอยู่อย่างนั้นขนขวายสักวันหนึ่งจะพ้นไปได้เวลามันเป็นเราจะรู้เลยว่ามันอัศจรรย์มันสมแล้วมันคุ้มแล้วกับที่เราลงทุนไปมันคุ้มมากนะพบมันจะละเอียดเบาบางไม่หนักเบาโอ้อัศจรรย์นะดีแล้วขนขวายทำต่อไปไม่ให้ประมาทเนาะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติธรรมทุกท่านเนาะก็สมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ